รู้สึกว่าแบบหรือว่ามันของแปลกในประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากลอง You're hot I think I'm alright ที่แปลกที่สุด ระเบียง แล้วเสียงของคุณคือ Welcome to I Can Teach Ya กับ Sex Ed with Tisha ค่ะและวันนี้นะคะเราก็อยู่กับ the one and only Erin Why the one and only เลยเหรอ one and only เพราะว่าเรื่องของ you มันคือ the only story that I'm like เคยมีเซ็กครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ 15 17เคยใช้เซ็กทอยไหมแล้วชอบใช้แบบไหน เคย ไอใช้แบบที่มันเข้าไปแล้วมันสั่นข้างใน มันมีแบบอย่างนั้นด้วยหรือไม่ก็เป็น no the ring ดี เซ็กซ์ทอยความแอดวานซ์ของเทคโนโลยีคือต่อให้แฟนอยู่อีกประเทศหนึ่งอ่ะมันสามารถกด Oh my god มันสามารถรู้ว่ามันกำลังดึงมาอีกที่หนึง เหมือนในหนังอะที่แบบให้ใส่ไว้แล้วก็แบบ ใส่ไว้แล้วก็ ไปกินข้าวแล้วก็แบบเปิดอะเฮ้ย มันก็ถ้าเกิดไปกินอาหารอยู่แล้วอยากจะทำอะไรแบบว่าโชว์แสดงอาการ ไปแล้วก็นั่งแบบจักรจีคนเดียว fuck yes fuck baby I used to play เป็น teacher and student you've been a bad girl I'm bad girl and I'm a student and you have to punish me yes sorry จักรจีอ่ะ เคยมีแฟน with benefit มี มี เยอะด้วย พ่อแม่เคยจับได้ไหม ถ้ารู้เฉยๆอะรู้ รู้เฉยๆรู้เพราะได้ยินเสียงดิชาเพราะว่าที่เปิดเพลงร้านนาเดรีแล้วเพลงกันแล้วมันเหมือนกับมีเซ็กแล้วแบบว่าอยู่ในฟูเนอรัลมึง นึกออก oh my god แล้วก็แบบ don't feel me now เราเกิดอุบัติเหตุแบบว่าอุบัติเหตุระหว่างมีเซ็กแบบ หัวโขกบ่อยดิชา โอ้โหโขกว่าประจำมันเหมือนในหนังมันจะแบบหลักปักปัดเหวี่ยงแล้วมันแบบรู้ใช่ไหมว่าแบบในความเป็นจริงมันไม่ได้แบบสมูทขนาดนั้นมันก็เรียกว่าความกระตุกกระตักแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะมันจะมีแบบนั้นโซมันไม่ได้แบบสมูทแบบปุ๊บกำแพงแล้วพอดีเป๊ะอย่างเงี้ย เราเคยมีแบบผู้ชายพยายามจะเซ็กซี่ใช่ปะเอาเราเหวี่ยงลงในเตียงอะแล้วเตียงแข็งชิบหางกูจะหลับหลังกูจะหลับแบบเราเคยแบบเราไม่เป็นไรแต่แบบคอมตกจอแตกอะไรเงี้ย ดิฉันเคยทำเตียงหักแต่ว่ามีที่จับใช่ปะแล้วมันจับแล้วมันแล้วมันอย่างเงี้ย โหยู ไปจับมาแล้วเที่ยออกมาแล้วแบบ rowdy แต่ว่าตอนนะจะความเจ็บจะลดลง ไม่มี ไม่เป็นไรแบบ ไม่มี โอเคอย่างเงี้ยแต่พอไปดูอีกทีโอ้ยหัวโน I never ไม่เคย But I want to actually try you want to try I want to try ไอรู้สึกว่า You want to try with me คุณ อยากจะเป็นชายสองคนหรือว่าผู้หญิงสองคน ไม่รู้ว่า I actually never thought about ไอ it อยากเริ่มของผู้หญิง2 คนก่อน ใช่ป่ะเพราะมันแบบผู้ชาย2 คนมันแบบ มันดูเยอะเกินไปมันดูแบบว่าshit last question ชอบให้ใช้ลิ้นหรือว่านิ้ว ถ้าเกิด for play both at the same time ไอคิดว่าในกรณีเขาไม่จับเราจับตัวเองได้นะ จับได้ We can get turned They on by love just- it They love it and they like to see it เพราะว่า ใช่ หลายๆอย่างมัน visual ใช่เขา วิ ช ชว อ ล บ เพราะฉะนั้น ชอ ถ้า บ เกิด ดู เขาทำอะไรอยู่เราก็อาจจะแบบ enjoy ตัวเองจับแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยได้ ใช่ I actually do it all the time อันนี้ฉันอยากถามเผื่อเฉยๆ Have you ever ตดระหว่างเซ็กซ์ เฮ้ยคือมันจะมี you know what a queef is right ควีฟหรือการปล่อยอากาศออกทางช่องคลอดนั้น ถือเป็นเรื่องปกติมากในขณะที่มีเซ็กส์แม้ว่าเสียงเนี่ยจะคล้ายตด แต่ความแตกต่างก็คือ ตดเป็นการปล่อยแก๊สหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกจากภายในร่างกาย ในขณะที่ควีฟเนี่ยเกิดจากอากาศที่ถูกดันเข้าไปในช่องคลอด และไม่มีทางออก จึงต้องดันย้อนกลับออกมาในที่สุดกลายเป็นเสียงที่คล้ายตดนั่นเองค่ะ ควีฟคือตดกับจิ๋มมันคือแบบ ใช่ คือแบบ ไม่คือมันไม่ได้แปลว่าอยู่หลวมเลยนะเว้ยบางครั้งแบบศูนยากาศมันแค่เข้าไปตอนแบบ wrong timing โดน angle แบบเข้าใจปะ ขอพูดอันนี้ขอย้ำเพราะว่าคนอ่ะชอบคิดว่าผู้หญิงเนี่ยที่ควีฟได้หรือว่าที่หรือว่าลมออกมาแปลว่าหลวมไม่จริงนะ จะบอกว่าอะไรที่เป็นรูอะลมเข้าได้เสมอย่าคืออยากจะบอกอันนี้สำคัญนะไม่อยากให้เป็นสลัดเชนว่ามีลมออกมาจากจิ๋มแปลว่าหลวม no เพราะมันมีรูลมมันเข้าไปได้ต่อบาง position มันทำให้ลมเข้าไปแล้วมันจะเสียงแปะมันมี ใช่มันมีแล้วคือตลกมากก็คือแฟนไออ่ะไม่รู้จักคุยเว้ยเขาคิดว่าไอตดอยู่ตลอดเวลาเว้ย
เศร้ามากเลยอ่ะเป็นปีอ่ะคิดดูดิแต่คอยเดือนเป็นปี ไม่เพราะว่า คิดดูเจ๊ดิเต๋ เพราะว่าคุยขออธิบายนะเผื่อใครไม่เคยรู้จักอ่ะคือพอมันมีเซ็กบาง position มันทำให้เสียงนั้นเกิดขึ้นได้แล้วเสียงนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวนะมันสามารถเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีการ thrust เข้าไป ใช่แบบ แปะแปะแปะตอนผู้ชายค่ะถ้าเกิดคุณมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดมันออกมาตรงนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติเอานั่นคือ queefing เพราะว่าลมมันเข้าหรืออะไรอย่างอาจจะนั่งเฉยๆเดินเฉยๆออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยลมเข้าไปได้เคยเป็นไหมพอเหมือนกับจิ๋มตดอ่ะแต่มันไม่ใช่ตดจริงๆนะแล้วมันออกมาเป็นฟองอ่ะ อ๋อเป็นแบบเหมือนก้อนเหมือนแบบอย่างนี้อ่ะ You know like Khal Drogo but something like but you know like bend over No อยากโดนอะไรแบบแบบโดน sorry Aggressive อยากโดนไม่ต้องแบบ aggressive ก็ได้แต่แค่ชอบแบบอะไรแบบ feeling ว่ามีคนที่มา dominate เรารู้สึกตัวเล็กตัวน้อยแบบว่า ใช่ใช่แบบ เธอเป็นผู้หญิงของฉัน ใช่แบบแน่นแน่นตรงนี้ a little bit แต่นี่มัน preference อะคือไม่ได้บอกชีวิตจริงนี่คือ you มา grab อะไรอย่างนี้ตบนะแต่ว่า ต่อย ถ้าเกิดอยู่ในนั้นแบบเป็น position เรา consent กันแล้ว ใช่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  What's your favorite foreign category? ไม่ค่อยดูหนังโป๊ย ไอที่ดูบ่อยหนึ่งใน favorite คือ lesbian actually จริงเหรอ แล้วเรามาลองคิดดูนะว่าทำไมไอถึงชอบ lesbian porn เพราะว่าอย่างน้อยๆไอรู้ว่าเขา enjoy จริงๆ คือจะบอกว่าคนที่ดู porn ไปเยอะๆมันจะเริ่ม aggressive ขึ้นเรื่อยๆ ไอเริ่มดูแกงแบงนะโหนไอก็ดู ไม่แต่ว่าจริงๆไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ชอบ ไม่ได้แค่อยากดูอ่ะ คือเราเคยเจอกันก่อนหน้านี้ทำงาน Yeah ใช่ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเราได้เจอเราได้พูดคุยกัน ก็ไปพูดเรื่องเซ็กส์แล้วไอแบบ oh my god ผู้หญิงคนนี้คือพูดแบบหมดเลยเล่าเรื่องแบบมันชิบหายมันมาก I think แบบก็อยากจะ normalize กับการที่แชร์ประสบการณ์สาวๆฮอตๆแบบเราเหมือนกัน ใช่ พี่เล่าให้หนูฟังใหม่เกิดอะไรขึ้น เล่าให้ใหม่ใช่ป่ะโอเคน่าจะเป็นเรื่องที่ไปใช้แอปใช่ป่ะก็แบบไปทำงานที่อังกฤษไปต่างประเทศก็เลยเล่นแอปดูเพื่อนไอที่อยู่ที่นั่นเขาก็จะช่วยเลือก profile picture ฉันชอบนะว่าการตั้งแบบว่าโปรไฟล์มันต้องมานั่งคิดว่ารูปแรกต้องเป็นแบบนี้รูปที่สองให้ความรู้สึกแบบนี้ ว่าแบบต้องมีแบบหลายแบบ you know หลาย dimension of like of you อ่ะมันจะได้แบบดูธรรมชาติหน่อยแบบรูปกับหมารูปกับเพื่อน ถ้าเกิดอยู่เอาแต่รูปที่มันแบบเซ็กซี่เกินไป ฮอตไป เขาจะคิดว่าอ่ะงั้นพร้อมอย่างนี้ หรือว่า ใช่ ไม่ตรงคือเราอยากโชว์ diversity ของเราว่าเฮ้ยฉันเล่นกับหมาฉันก็น่ารักฉันก็ชอบแบบกิจกรรม and I have friends แต่รูปกับเพื่อนแบบ I have hot friends too อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันต้องมีแบบหลายแบบเว้ยก็เลย I think there's like 8 photos or something ก็จะมีแบบคัดมาแล้วก็ฮอตบ้างแบบคือฉันถามหน่อยว่าในสเกลอ่ะมีแบบ say yes กี่คนบ้างกับไปคือมันแค่ไหนในการแบบ เฮ้ยมันแบบเยอะมาก รู้สึกว่าแบบหรือว่าเป็นของแปลกในประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยากลอง No you're hot I think I'm alright พอมันแมทช์เยอะอย่างเงี้ยมันก็แบบเยอะมากเลยเลือกไม่ถูก ปัญหาคนสวยนะคือเลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกจริงๆคือก็เลยแบบให้เพื่อนแบบมึงเรียงมาซิว่าแบบมาซิว่าคนไหนยึดเข้าใจป่ะแบบมันก็ต้องเรามีเวลาจำกัดเราก็ต้อง prioritize ว่าแบบ you know which one first I actually แบบไปหลงคนหนึ่งมากเลยคือเหมือนเขาเป็นแบบ you know มันแบบพอเราไม่ได้ attention เยอะขนาดนั้นอะแล้วมันจะแบบยิ่งอยากได้อะยิ่งแบบทำไมว่าฉันบินกลับไปหาที่อังกฤษด้วยเขาเป็นแบบเนิร์ดมาก so he was like studying แบบ computer machinery or something แล้วแบบไปหาก็แบบ oh I'm busy I have to be in the library I'm like library I'm here boy like come get me you know When I popped off, then you go. full story มานึกว่าฮอตคือต้องแบบว่าเป็น bad boy หรือเปล่าไม่ที่ไม่ตอบเพราะ study อยู่เป็น study อยู่เป็นเนิร์ด แล้วทำไมอยู่ไปชอบ nerd you know แบบ bad boy มันจะแบบ come over แบบมาเจอกันหน่อยแบบ always available for like you know แล้วอะไรคือของดีของเขาแบบว่าเด็ก nerd เป็นยังไงอะ คือเขาเป็นลูกครึ่งแบบ I like happy ลูกครึ่งเกาหลีกับ German อุ้ย Okay come to this question ขอ Okay เล็กเลย Does size matter to you then จริงๆ I think มันก็ matter ถึงระดับหนึ่ง คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น but you know แบบอยู่ต้องทำยังไงอะไรเงี้ย มันก็โอเค แต่Iรู้สึกว่า the whole เสน่ห์ of like having sex The whole เสน่ห์ the whole เสน่ห์ of having sex is not just the sex part but I think มันคือแบบ คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ leading up to it คือแบบอยู่แบบ foreplay หรือแบบยังไง you know มันตอนนั้นมันตื่นเต้นที่สุดเลยเว้ย you know what I mean โอ้ใช่แน่นอน ใช่
foreplay หรือการเล้าโลมมีความสำคัญมากต่อผู้หญิง เพราะการถึงจุดสุดยอดของสาวๆนั้น มันซับซ้อนและอาจจะยังใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะว่าการเล้าโลมจะช่วยให้ร่นระยะเวลาทำให้สาวๆเนี่ยถึงจุดสุดยอดได้เร็วและง่ายขึ้นค่ะ คือฉันบอกเลยนะว่า size matter to certain extent จริง จริง แล้วหลังจากนั้นมันคือ ocean of emotion นะ Ocean of emotion oh my god just the sex มันก็แบบไม่ได้เป็น everything มันคือเสน่ห์ มีคำถามที่ชอบไปหลายรายการแล้วเขาชอบถามแล้วฉันไม่รู้ว่ามันตอบได้เป็นแบบ country หรือเป็นแบบ continent แต่ คนชอบถามว่าประเทศไหนฮอตสุดยูว่ามันมีแบบ stereotype นิดนึงสำหรับตัวยูหรือเปล่าแบบ I think นะมันอยู่ในช่วงอายุด้วยแบบตอนเด็กๆไอก็จะชอบแบบนี้ชอบฝรั่งอย่างเดียวโตขึ้นมาไอก็ชอบลูกครึ่งโตขึ้นอีกหน่อยไอก็ชอบแบบ Asian อะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่าแบบเทสแต่ละคนมันก็เปลี่ยนไปตามช่วงอายุตามกาลเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ขอถามเลยยูคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรแบบการเวลาเพราะว่าได้เจอคนมากมายแล้วหรือเป็นยังไงเพราะอะไรคะ I don't know คือคนแบบวันหนึ่งเราชอบกินสเต็กอีกวันหนึ่งเราเบื่อแล้ววันหนึ่งเราอยากกินสปาเกตตีความต้องการของคนเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะโอเค I get it คือเหมือนกับว่า I tried I know Yeah คือไม่ต้องมานั่งสงสัยว่าแบบว่าเฮ้ยฉันเสียดายชีวิตฉันจังเลย ใช่ ฉันไม่คุ้มแบบอยากลองแต่ รู้อย่างนี้ทำอย่างงู้นรู้อย่างนี้แบบ I should have would have could have มันจะไม่มีคำถามนั้นแล้วเพราะว่า I ลองหมดแล้ว ลองมาหมดแล้วทั้งหมดแล้วแล้วก็แฮปปี้มากด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเวลาไอเล่าอย่างเงี้ยให้คนฟังอ่ะ people are like อุ้ยยูแบบแรดอ่ะ you're such a hoe like you're such a slut I'm like just because you แบบไม่ได้ผ่านมาเหมือนไออะยูจะมาจัดว่าไอเป็น slut ไม่ได้ก็ไอตอนเนี้ยไอมีความสุขในชีวิตมันไม่ได้ไปหนักหัวใครนี่ถูกปะถูกslut shaming คือการประจานหรือเหยียดต่อผู้หญิงที่มีท่าทางวาจาหรือการแต่งตัวที่ขัดต่อความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งที่มักจะคิดว่าผู้หญิงที่ดีต้องเรียบร้อยและรักนวลสงวนตัวทั้งที่ความจริงแล้วรูปลักษณ์ภายนอกเป็นเพียงแค่สไตล์เท่านั้นไม่ได้บ่งบอกลักษณะนิสัยที่แท้จริงของมนุษย์ด้วยความที่เรามาวันนี้เรานั่งคุยก่อนหน้านี้ว่าคอนเทกต์ของเรามันคืออะไรแล้วเรามาดูว่าเฮ้ยพวกเรา normalize sex ได้ แต่ก่อนเนี่ยฉันเลยถามว่าพี่แอรินเนี่ยสมัยก่อนตอนที่เข้ามาวงการใหม่ๆเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยไม่ต้องย้ำว่าหลายปีแล้ว สมัยก่อนนะฉันคือติช่าของวงการบันเทิงจ้ะมันเป็นยังไงอยากรู้ไงเพราะฉันเคยบอกกับตัวเองฉันคิดว่าไม่ถ้าเกิดฉันมาเร็วกว่านี้นี่คืออาจจะไม่ได้เกิดนะเพราะว่าพูดซีมีอ่ะเพราะฉันแรงเกินไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าจะพูดแรงพูดตรงเป็นยังไงคะเราเป็นแบบ we're just sincere ก็คือเรารู้สึกแบบนี้เราคิดแบบนี้เราทำแบบนี้มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะทำไมเราต้องแบบมาแอปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่า industry แต่ก่อนเป็นยังไงคะตอนเข้ามาแปลว่าพูดเรื่องไหนได้บ้างเหมือนกับที่เราพูดอย่างเงี้ยไม่เกิดขึ้นใน10 ปีไม่ได้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้นะพูดหรือแบบพูดถึงบุคคลที่3หรือพูดถึง relationship หรือพูดอะไรก็จะเป็นแบบวิแรงอ่ะแบบแรงจังเลยอ่ะเด็กผู้หญิงคนนี้แรงอ่ะเพราะเป็นโตอินเตอร์แน่ๆเลย and they just แบบ would judge me ว่าเป็นแบบแรงขอถามเลยอะไรที่แรงที่สุดที่คนพูดให้อยู่กับเรื่องของความแรงหรือความแรดอ่ะก็อาจจะเป็นแบบตอนเด็กๆก็จะไม่รู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดตอนโดนสัมภาษณ์อยู่ไอ้ก็จะพาดพิงถึงคนนู้นบุคคลที่3ต่างๆเขาก็จะแบบอยากดังเกาะกระแสคนอื่นดังหรอเพราะตอนนั้นก็แบบรู้สึกว่าแบบทำไมวะทำไมทุกคนต้องวาดภาพว่าแบบเราพูด opinion ของเราไม่ได้แล้วเราก็กลายเป็นอยากหิวแสงอ่ะออกมาน้ำ like I don't หิวแสง I'm the way I am because of whatever I am อะไรอย่างเงี้ยคนที่ slut shame กันในอินเทอร์เน็ตส่วนมากอะผู้หญิงด้วยกันจริงๆมันผู้หญิงด้วยกันเยอะมากที่คำถามที่เจอบ่อยสุดก็จะแบบ what's your number like how many people you slept with how many people นอนมากับใครมากี่คนแล้วเราก็จะโดนว่าแบบอุ๊ยมึงแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่เหมือนกันเราอาจจะโสดนานกว่าคนอื่นหรือเราอาจจะ explore คือ number ไม่ได้แปลว่าแบบ you lad you เป็น slut คือ I think you ก็ free spirit enough ที่แบบ you know what you want แล้ว you ก็ออกไป do what you want you know and find yourself ค้นหาตัวเองอ่ะแน่นอนเพราะว่าฉันรู้สึกว่าผู้หญิงเราตาหน้ากันเองด้วยอะว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยคนนี้นอนกับหลายคนหรือว่ามีอะไรเยอะหรือทำตัวแรงเนี่ยเราก็ต้องด่ากันแล้วคอยเหมือนกับว่าคอยมาบอกกันว่าอย่าแลดนะอย่าแลดนะอะไรอย่างเงี้ยตลอดแล้วฉันรู้สึกว่า why พอผู้ชายเขาคุยกันเองอะเหมือนกับวิธีที่เขาคุยกันก็คือแบบว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำอันนี้มาเฮ้ย score นะผู้หญิงไปทำมาแบบdude อะไรวะโอเคถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้น is in a relationship หรือทำให้มันลำบากของคนอื่นเนี่ยโอเค I don't support that obviously แต่แบบถ้าเป็นอะไรที่แบบ you're finding yourself and you're doing you อ่ะคือทำไปเลยเว้ยรู้สึกว่าแบบ support ไม่ต้องมารู้สึกว่า ashamed of yourself you're finding yourself แบบอยู่กำลังค้นพบตัวเองอยู่อ่ะทำไมอ่ะฉันรู้สึกว่าผู้หญิงกับ sexuality เนี่ย
it's normal คือไม่ว่าคือเซ็กส์มันเป็นเรื่องของทุกคน มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่ นะ องธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้หญิงมีความรู้สึกหรือมีความอยากอะมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ตรง จริ นี้ ง รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมีอะไรกับใครแล้วอยู่ป้องกันตัวเองอยู่รู้เรื่องพอเนี่ย ใช่ go ahead คือเราไม่ได้แค่บอกว่าเฮ้ยไปมีเซ็กไม่ใช่ ถ้าเกิดอยากมีก็มีได้ ถ้าเกิดไม่อยากมีก็ say no ก็ไม่ต้องมี ยูเคยมี situation ไหนไหมที่ยูไม่อยากมีเซ็กส์ ถ้ารู้แล้วว่าแบบไม่ได้อยากอะตั้งแต่ต้นไอก็จะบอกว่า it's not happening แบบมันจะไม่เกิดขึ้นเลย คนคิดว่าเราไปในสเต็ปหนึ่งใช่ป่ะ base หนึ่ง so you have to go base 2 base 3มันก็ว่าเขาคิดว่ายูต้อง obligated to คือยูจำเป็นว่ายูมาหอไอแล้วนะแปลว่าต้องต่อนะ no ไออยากจะเข้าไปดูของแล้วก็อาจจะเปลี่ยนใจอาจจะอยากต่อแล้วแต่อะไรอย่างนี้ แต่วันนั้นน่ะบาปไหนๆก็เล่าแล้วนะ บาปกรรมมากเลย หนีเข้ามาเสร็จปุ๊บลงบันไดเลื่อนใส่แฟลตนะข้อเท้าพลิกเอ็นฉีก นั่งร้องไห้อยู่กับพื้นตอนนั้นก็แบบไม่มีใครอยู่รอบๆก็ต้องการคนมาช่วย ก็โทรกลับไปหาเขาใหม่แบบ hey แบบ you know like I sprained my ankle like I can't walk can you come get me and he was like no no he said asshole แล้วไอ้นั่งร้องไห้เว้ยเพราะมันเจ็บมากเลย no ไอโนเขาคงโกรธอะที่แบบนึกออกป่ะไอแบบทิ้งเขาอะไร ฟัง แบบ แบบอื้อบอกไออยากถามยูเคยมีอินซิเดนต์ป่ะที่แบบว่าคนหนึ่งแค่จะแบบอยากวันในสแตนไม่อยากจะซีเรียสแต่แบบสุดดีอะ บ่อยยูจะคิดว่าเป็นไอใช่ป่ะที่แบบ emotionally attached คือผู้ชายก็เคยมีคำหนึ่งเขาพูดกับไอบอกว่า are you gonna be okay like you're not gonna cry right อะไรอย่างนี้กับไอด้วย no you're not cry I'm like no so I was like yeah I'll be fine แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบ he was texting me every day คือส่งมาหาตลอดแบบ what are you doing นู่นนี่นั่น I'm like who's crying now boy มันซิจูเอชันไหนที่ทำให้เอรินร้องไห้ได้อะ มันมีคนหนึ่งที่แบบเราชอบมากแบบแบดบอยมากๆคือเขาแบบขับรถพาไปทำอะไรที่แบบรถผลแบบโอ้วันนี้แบบเปิดโรงแรมแล้วแบบมัน exciting อะวันนี้ไปอาบวันนี้ไปว่ายน้ำกันวันนี้แบบ you know แบบไปนู่นนี่นั่นคือแบบ it's very different แบบบนรถไปแบบพา บนรถนะพี่นาย did you do in the car when he was driving มันก็ exciting อะแล้วเขาก็ทำให้เรา you know ตื่นเต้นตลอดเวลาแต่ the downside นะคือพี่ไม่เป็นตัวเองเลย I wasn't myself at all ก็คือยอมแบบทุกอย่างอยากกินอะไรแบบอะไรก็ได้ค่ะ อย่างนี้เลยเว้ยอยู่ oh my god วันที่เขาทิ้งไปวันที่แบบเราเลิกกันไปอะไอจำได้ว่าไอร้องไห้แบบหนักมากๆเพราะรู้สึกว่าแบบทำไมเราไม่ดีตรงไหนเราทำให้เขาทุกอย่างแล้วเฮ้ยนั่นมันไม่ใช่ตัวเราเลยเรากำลังโดนแบบอย่างนี้อยู่อะแล้วเขาก็แบบเจ้าชู้ด้วยมีคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมีซิจูเอชันแล้วถ้าเกิดยูเคยเป็นแบบนี้นะมันธรรมดามันจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าเราไม่เป็นของตัวเองเพราะว่าเราไปเจอคนคนหนึ่งเรารู้สึกว่าอยาก please เขาอยากให้เขาอยู่ในชีวิตคือทำทุกอย่างคือแบบว่าถ้าเกิดเธอมาเป็นคนนำฉันเป็นผู้ตามได้ ใช่หน้ามืดตามัว หน้ามืดตามัวแบบจะแหกตูดดมได้เลยฉันเคยเป็น I like the guy so much I think I can แหกตูดเขาดมแบบwait literally literally so that's for the แล้วมันมีความเสียความเป็นตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราเป็นตัวเองเกินไปอ่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่ชอบ เขาจะไม่ชอบเดี๋ยวคนแบบเขาจะไม่ชอบแบบเราต้องแบบเป็นอย่างนี้เป็นตัวเองอ่ะดีสุด ดีที่สุดจริง หนึ่งสบายใจแล้วสองเนี่ยพอเขาอยู่ว่าเราเป็นตัวเอง ใช่เราไม่ต้องมานั่งแบบ try to please him หรือแบบอะไรต่าง ใช่ ๆคือเรารัก ใช่ เราต้องรักตัวเองก่อนเว้ย สำคัญมากวันนี้เลยอยากจะบอกผู้หญิงว่าอยู่ต้องรักตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองอะเชื่อว่าความ confidence มันจะมาพอมันรักใครคนหนึ่งอะมันจะชอบคิดว่าอีกคนนี้เป็นคนสุดท้ายของโลกอะ ไม่จริง ถ้าไม่มีเขาแล้วแบบโลกจะถล่มทลายมันไม่จริงแล้วก็ชีวิตโสดสนุกมากด้วยค่ะ คืออย่าไปกลัวโสดนะคือแบบไอเชียร์ให้แบบ go rebound enjoy that single life ไปเลยเว้ยเต็มที่ไปเลย งั้นถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนหรือวิธี move on ของเอรินยูทำยังไง เริ่มอย่างแรกก็คือทำตัวเองให้แซ่บทำตัวเองให้สวย appreciate ตัวเองแล้วก็ออกไปกับเพื่อนแล้วก็ go for rebound มันมีอะไรที่มันจะ match กับยูได้เยอะแบบดีกว่ายูคิดว่าคนนี้คือใช่แล้ว ถ้ามันเป็น X วันหนึ่งแล้วอ่ะมันก็มี X ขึ้นมาแล้วอ่ะคือยูมันก็ต้องไปหาทิกต่อไป ชอบนะถ้าเกิดมันมี X ขึ้นมาแล้วคือมันมี X ใช่ป่ะแต่นี่ก็คือมันก็คือ X ครั้งมีแบบ strike 1 strike 2 strike 3มันจะกลับไปหาแบบ strike อย่างนั้นเพื่ออะไรถูกปะ ก่อนจะไปขอถาม ค่ะ เรื่องราวอีกนิดนึง ได้ ที่แปลกที่สุด รถที่กำลังขับอยู่ ที่แปลกอันดับสองล่ะ ระเบียง ระเบียง แล้วเสียงของคุณคือ ไอ้พวกเสียงอะจริงๆไอเป็นคนไม่ค่อยมีเสียงเว้ยแต่รู้สึกว่าประมาณนี้แหละแต่ไอจะทำเพราะแบบมันจะ boost ego ผู้ชายเว้ย same ใช่ปะคือบางครั้งมันก็แบบมันก็ไม่ต้องมีเสียงขนาดนั้นหรอกแต่มันรู้สึกว่าเขา enjoy แล้วก็อยาก please เขาไงก็ทำเสียงเพิ่มขึ้นหน่อย โอ้ my god งั้นชอบไม่ถามเรื่องนี้ไม่ได้เลยชอบขอถามเพราะว่าเยอะมากเลยพูดถ
Have you ever fake orgasm เคยอ้าวโอเค ถ้าบอกว่าไม่เคยอ่ะ คืออะไร มันคือการโกหกเว้ย โกหกแล้วสาเหตุคืออะไร ไม่รู้อ่ะ I think it was just แบบ too long หรือแบบแบบมันไม่ฟีลแล้วอะแล้วแบบมันคงแห้งแล้วอะแล้วก็บอกว่า เป็นแบบมี six sense ใช่ไหมมี have six yeah I have six sense What six sense ได้ยินแบบเสียงอะไรตอนมี sex ไหม ไม่มีบ้าเหรอแล้วแบบได้ยินผีมาคุยด้วยตอนปั้มกันอยู่อย่างนี้เหรอมันกระซิบบอกว่าแบบเขาบอกให้เร็วขึ้น ก็บอกให้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยเหรอไม่มีขนาดนั้นก็โหดไปนิดนึง but I have six sense but no there's no sex sense เคยไม่มี six sense จะแบบปั้มกันอยู่แล้วโดนโทรศัพท์ไปโทรหาแม่ แล้วแม่ก็รับ แม่คงรับล่ะ I แล้ว think so and then she heard you have I sex หรือเปล่า probably I'm not sure I think so สมัยก่อนมันไม่ใช่แบบเป็นสมาร์ทโฟนที่มันทัชสกรีนมันก็เป็นแบบ มันก็ ปุ่ม ปุ่ม อะ ได้ วันนี้คือเอาจริงๆพี่เอเลนคุยก็ได้อีกชวนมาอีก2 เดือนก็ยังมามีเรื่องคุยเยอะอะแต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าหมดเวลาของรายการ ต้องพอแล้ว งั้นก่อนจากกันไปเนี่ยมีเมสเซจให้ผู้หญิงนะคะเรามาวันนี้เป็นการ normalize sex เนาะ normalize sex แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ go after like what you want คืออยากให้ผู้หญิงทุกคนแบบ do you อะไรอย่าเรื่อง slut shaming ก็คือแบบไม่ควรมีคือผู้หญิงทุกคนเท่าเทียมหมดเรามี needs เหมือนกัน แล้วก็แต่ละ path ของการที่จะค้นพบตัวเองอ่ะมันไม่เหมือนกันของแต่ละคน so just do you and just don't worry about anything else ก็ขอบคุณนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆเลยนะคะ วันนี้ฝากคำถามสุดท้ายดีกว่า ที่แปลกที่สุดให้ทุกคนมาบอกกันว่าแปลกที่สุดคือที่ไหน แปลกที่สุดคือที่ไหน Alright thank you so much โอ้ยแต่ว่า นี่แหละนี่คือเซ็กซ์นี่คือความเซ็กซ์ บาย และวันนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่สวยๆ จาก TCG Studio ด้วยนะคะ